ยืมเงินคนอื่นทำบุญได้ไหมสามารถยืมเงินคนอื่นทำบุญได้ถ้าเรามีเจตนาดีและมีเจตนาที่จะคืนเงินอย่างครบถ้วนเจตนาในการทำบุญด้วยเจตนาบริสุทธิ์ปราศจากความเห็นแก่ตัวย่อมได้บุญในทางกลับกันหากยืมเงินคนอื่นทำบุญด้วยเจตนาที่จะเอาเปรียบผู้อื่นย่อมไม่ได้รับบุญและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือความเต็มใจของผู้ที่ให้ยืมเงินหากผู้ที่ให้ยืมเงินเต็มใจและยินดีที่จะให้ยืมก็ย่อมได้รับบุญเช่นกัน